สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านทำการเกษตรแบบบ้านๆไม่เน้นวิชาการเพียงแต่ทำแล้วเรากินได้ปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีครับสำหรับพี่ๆเกษตรกรที่ชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับแต่ไม่มีเวลาที่จะรดน้ำมาดูวิธีนี้กันครับ
เสร็จแล้วครับคราวนี้เราก็จะมีกระถางที่รดน้ำได้ด้วยตัวเองนะครับสุดยอดจริงๆครับสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดที่ปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะนำเสนอทุกท่านในโอกาสต่อไปขอพระเจ้าอวยพรขอบคุณและสวัสดีครับ